นิยายเรื่องหนึ่งของสหภาพโซเวียตในยุคที่เป็นสังคมนิยมนักเขียนซึ่งมีแรงบันดาลใจชื่อแม็กซิม กอร์กี้เป็นคนเล่าเรื่องของชายหญิงคู่หนึ่งซึ่งได้มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ที่จะต่อสู้เพื่อความรักและสันติสุขที่แท้จริงในหนังสือชื่อเป้าหลอมดวงวิญญาณได้บอกเล่าถึงการเดินทางของคนสองคนที่มีความรักและความผูกพันกันพวกเขาทั้งสองไม่เคยมีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันเลยด้วยเหตุผลและความแตกต่างของชีวิตของคนทั้งคู่ในการรอนแรมไกลครั้งหนึ่งซึ่งเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่คนสองคนได้มีชีวิตอยู่ร่วมกันท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายมาคนสองคนได้มีโอกาสเข้าไปหลบฝนในถ้ำแห่งหนึ่งฝ่ายชายก็บอกว่าไม่ว่าในภายภาคหน้าจะมีเขาอยู่หรือไม่ก็ตามก็ขอให้คนที่เขารักได้รู้ไว้ว่าดวงวิญญาณและความรู้สึกของเขาจะวนเวียนอยู่กับเธอเสมอไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามเขาจะติดตามและห่วงหาเธออยู่ตลอดเวลาขอให้เธอเข้มแข็งและขอให้เธอฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาของชีวิตไปด้วยความกล้าหาญและให้รู้เสมอว่ามีเขาอยู่เคียงข้างอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้พบและอยู่กับเธอในชีวิตจริงก็ตามในบรรยากาศของความรู้สึกซาบซึ้งแห่งความผูกพันและความรู้สึกที่มีคุณค่านั้นฝ่ายหญิงก็ได้พูดกับฝ่ายชายเช่นเดียวกันว่าเพราะความรักที่เธอมีต่อเขาทำให้เธอมีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้และเธอจะเก็บถนอมรักความรู้สึกนี้ไว้ชั่วชีวิตไม่ว่าเธอและเขาจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือไม่ก็ตามแต่เธอก็จะเก็บเกี่ยวความทรงจำและพลังแห่งความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่ดีงามนี้ไว้ชั่วชีวิตเช่นเดียวกันนิยายเรื่องเป้าหลอมดวงวิญญาณซึ่งแม็กซิม กอร์กี้นักประพันธ์เรื่องชื่อของสหภาพโซเวียตได้เขียนถึงการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ดีงามของมวลมนุษย์ของคนหนุ่มสาวเป็นความประทับใจอีกความรู้สึกหนึ่งที่อยู่ในจิตใจของผมตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาความรู้สึกที่ผมได้สัมผัสกับผู้คนสัมผัสกับคนหนุ่มสาวมากมายที่มาหาผมได้บอกเล่าถึงความรู้สึกที่ดีงามและเป้าหมายเจตจำนงที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาทำให้ผมรู้ว่าความรักและพลังแห่งความดีงามนั้นมันมีอยู่ในจิตใจของพวกเราทุกคนและมันจะสถิตอยู่ในก้นบึ้งของดวงวิญญาณของพวกเราแน่นอนในความทรงจำความรักอยู่ได้ชั่วนิรันดร์สิ่งที่เธอได้มอบไว้กับผมเป็นความทรงจำที่มีความหมายมากและมันจะปลอบประโลมหัวใจของผมไว้ตลอดไปผมรู้สึกถึงพลานุภาพอันยิ่งใหญ่แห่งความหมายของสิ่งที่เธอได้มอบให้ผม
ผมหวังว่าเธอจะได้จุดประกายไฟแห่งความหวังแห่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราทุกคนอย่างน้อยเธอก็ยังอยู่ในหัวใจของผมตลอดเวลาผมมองว่าเธอจะรู้สึกถึงสิ่งที่ผมรู้สึกนี้ได้เช่นเดียวกันความทรงจำที่ไม่สามารถที่จะพลากไว้ได้ด้วยกาลเวลาความทรงจำที่มีความหมายที่เราจะมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับตัวเราเองเป็นเสมือนดอกไม้ไฟที่ถูกจุดพลุขึ้นในยามค่ำคืนที่มืดมิดและจะสว่างไสวให้กับมวลมนุษยชาติได้เข้าถึงความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่นี้ตลอดไปชั่วนิรันดร์